สดีค่ะทุกๆคนวันนี้บุ๊กก็จะมาสอนวิธีทำเต้าหู้ไข่นะคะกินเองที่บ้านง่ายๆอุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยมีแค่ไข่ไก่แล้วก็น้ำเต้าหู้นะคะน้ำเต้าหู้เนี่ยก็ซื้อแบบที่ชนิดที่ไม่หวานนะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ก็ไม่แพงด้วยแล้วก็ไข่ไก่ส่วนวิธีการทำก็คือปูก็จะเริ่มต้นจากการใช้ไข่ไก่นะคะเราก็จะมีที่ตวงปูก็จะมีเป็นถ้วยตวงลักษณะแบบนี้นะคะมันก็จะง่ายหน่อยว่าปริมาณเท่าไหร่ไข่ไก่เนี่ยคือจริงๆจำง่ายๆก็คือใช้สัดส่วนของไข่ไก่และน้ำเต้าหู้ในปริมาณที่เท่ากันนะคะอันนี้ปูจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด8 ฟองดูซิ8 ฟองมันจะได้ปริมาณเท่าไหร่อันนี้ง่ายมากเพราะว่าปูเป็นคนชอบกินเต้าหู้ไข่เหมือนกันพอย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปซื้อเต้าหู้ไข่ที่ Asian Market ราคาค่อนข้างสูงนะแท่งหนึ่งประมาณเกือบ2 ยูโรแล้วพอเรากินแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแป้งผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าลองทำกินเองดีกว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะอันนี้ปูตวงไข่มาได้อยู่ที่400 มิลลิลิตรนะคะ400 มิลลิลิตรโอเคถ้า400 มิลลิลิตรก็น่าจะใช้น้ำเต้าหู้อยู่ที่ประมาณ400ในปริมาณที่เท่ากันไข่8 ฟองได้น้ำเต้าหู้400นะคะอันนี้ปูก็จะเทไข่ลงไปก่อนถ้าอยากให้ปริมาณของไข่มันน้อยหน่อยเต้าหู้เยอะหน่อยเราก็ใส่น้ำเต้าหู้เยอะหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดชอบรสชาติไข่เข้มข้นเราก็ใส่น้ำเต้าหู้ไม่ต้องเยอะนะคะแต่อันนี้ปูใช้ตามสูตรที่ปริมาณเท่ากันก่อนละกันก็ไข่ไก่400 ml 8 ฟองประมาณ8 ฟองเราก็ใช้น้ำเต้าหู้400 ml นะคะตีไข่ก่อนตีไข่ให้เข้ากันนะคะแต่ไม่ต้องฟูจนเป็นไข่เจียวนะหลังจากนั้นก็ค่อยๆระหว่างที่คนก็ค่อยๆเติมน้ำเต้าหู้ลงไปหลังจากนั้นก็เติมเกลือเล็กน้อยนะคะก็ปริมาณไม่เยอะนะเกลือป่นคนจนเข้ากันนะคะหลังจากนั้นเราก็นำมากรองก็ที่บ้านใครมีกระชอนนะคะจะเล็กจะใหญ่ก็ได้พอดีที่บ้านผมมีใส่ประมาณนี้เราก็มากรองเห็นไหมมันก็จะมีพวกเศษของไข่อะค่ะที่มันตีไม่แตกพวกนั้นเราก็ทิ้งไปถ้าจะให้สวยๆนะคะกรองสัก2 รอบ 3 รอบกำลังดีมันจะได้เต้าหู้ไข่ออกมาแบบเนื้อเนียนสวยดูน่ากินจากนั้นก็นำถ้วยพิมพ์มานะคะจะใช้ถ้วยแบบไหนก็ได้แต่ว่านี่ปูจะใช้เป็นถ้วยพลาสติกแล้วก็เทลงไปนะคะพยายามอย่าให้มีฟองนะเนื้อมันจะได้เนียนเห็นไหมเนียนเหมือนคัสตาร์ดเลยอะสวยแทบจะไม่ต้องตีฟองออกเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีฟองนะคะมีบับเบิ้ลก็ให้เอาช้อนตีให้ฟองมันแตกแต่อันเนี้ยถ้ากรองสักประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ยคือฟองมันจะไม่มีอะสวยมากเนื้อเนียนเหมือนคัสตาร์ดเลยจากนั้นนะคะเราก็น
ยกขึ้นหม้อซึ้งนึ่งนะคะอันนี้ปูทำได้2 ชั้นอุ้ยร้อนก็ปิดฝาไว้ปิดฝาไม่ต้องปิดสนิทแบบนี้นะคะให้ปิดแบบเผยนิดนึงลักษณะแบบนี้เราก็ตั้งทิ้งไว้ 25-30 นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าจะออกมาในลักษณะแบบไหนค่ะเราก็มาดูกันว่าเต้าหู้ที่เรานึ่งเอาไว้ใช้ได้หรือยังนะคะเนื้อเนียนสวยเลยเราก็จะใช้ไม้นะคะลองจิ้มเข้าไปดูว่าเนื้อมันเด้งเนื้อแน่นได้หรือยังเวลานึ่งก็ใช้ความร้อนประมาณปานกลางนะคะจากนั้นเราก็ปิดเตาเลยค่ะแล้วก็ทิ้งพักไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากระเทาะออกจากพิมพ์กันนะคะตอนนี้เราก็ได้เต้าหู้มาแล้วนะคะเป็นเต้าหู้ไข่ค่อนข้างเนียนใช้ได้เลยวิธีกระเทาะออกจากพิมพ์บางคนถ้ากลัวว่ามันจะกระเทาะออกยากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรองด้วยกระดาษไขชั้นหนึ่งก่อนที่จะเทไข่ลงไปก็ได้แต่ว่าอูก็ไม่ได้ทำแบบนั้นเนาะอูคิดว่าแบบนี้ก็โอเคนี่ค่ะก็จะออกมาประมาณนี้ใช้ได้อยู่นะเนื้อเด้งดึงมากเลยดูสิตัดให้มันเป็นก้อนๆคือทำกินเองแบบนี้เรามั่นใจได้ว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดแล้วก็สดอร่อยอยากกินเมื่อไหร่เราก็ทำใช้เวลาไม่นานในการทำไปทำแกงจืดเต้าหู้ไข่ทำเต้าหู้ผัดทรงเครื่องหรือว่าทำเต้าหู้ผัดกะเพราเดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูนะคะนี่พอตัดของนั้นก็เก็บใส่กล่องดูสิดีงามเด้งดึงมากน่ากินมากค่ะแค่นี้เราก็มีเต้าหู้ไข่ที่ทำเองง่ายๆอร่อยปลอดภัยและภูมิใจด้วยไปพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ